ต่อมาก็จะเป็นการจุดเรียงดูนะครับอันนี้ไส้ผมนี่จะน่าจะใช้ได้ต่ออันดับแรกก็หมุนเข็มลงไปก่อนเลยให้อยู่สัก5 นาฬิกาแต่ไม่ถึงกับเปิดน้ำมันนะใส่ไปเลยระวังสังเกตรูนี้นะครับตรงนี้จะเป็นที่ว่าใส่เข็มช่วงนี้อย่าใส่ที่เป็นเด็ดขาดเลยนะครับมันใส่ได้กันไม่ได้แหละเรื่องก็ใส่ได้กันไม่ได้ก็เล็งหน่อยพยายามเล็งหน่อยครับใส่ไปก็แต่ผมยังไม่ปิดฝาตัวนี้นะเพราะว่านะผมจะลองปิดให้ดูอย่างแรกก็ปิดวาล์วลมตรงนี้ปิดวาล์วลมตรงนี้นะปิดไปเลยแล้วก็มาปั๊มลมกันเลยอันนี้ผมจะจุดแบบพ่นไฟอ่ะปั๊มไปเลยเอาแค่2 บาร์ถ้าเราใช้ตัวพ่นไฟก็มาเลยสั่นพวกผมทำบนโต๊ะจริงๆถ้าสำหรับมือใหม่ก็คือผมเพิ่งมาครั้งแรกผมไม่เป็นหรอกผมก็ศึกษาเหมือนกันจุดหลายรอบแล้วอันนี้ได้ประมาณสัก10 รอบแล้วหมดน้ำมันไปหลายลิตรแล้วทำเลยให้ได้สัก2 บาทนี่ก็คือเราจะได้แล้วแต่ผมจะจุดเลยจุดพ่นไฟนะมาจุดกันลองเลยเอาไปแล้วใส่แดงไปก่อนไฟเริ่มแดงก็เราก็ไว้ปิดจุดวิธีนี้จะเปลืองน้ำมันหน่อยเริ่มแดงแล้วปิดละนี่ครับปิดสมบูรณ์เราก็มาเปิดวาล์วเร่งไปนี่คือปิดสมบูรณ์ละแล้วเราก็จะมาปั๊มลมกันปิดละปั๊มลมเนี่ยจะเปลืองน้ำมันหน่อยถ้าจุดแบบพ่นไฟถ้าจุดแบบแอลกอฮอล์ก็คือมันแล้วแต่คนถนัดนะครับปั๊มลมไปให้ได้สัก2 บาร์อันนี้ผมใส่เก่าเลยโอเคเรียบร้อยครับเป็นการจุดปิดสมบูรณ์หลังจากเปลี่ยนเข็มก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้ท่านได้รับชมขอบคุณมากครับ